Bonjour. J'espère que vous allez bien. ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอคำซิโนนิมคืออะไรเดี๋ยวฟังคริสตินค่ะ Les synonymes sont des mots différents qui ont la même signification, qui veulent dire à peu près la même chose. Il existe énormément de synonymes dans la langue française. Vous pouvez vous aider d'un dictionnaire des synonymes pour remplacer un mot dans une phrase. Nous allons vous donner quelques synonymes en exemple. Un homme peut être remplacé dans une phrase par un mâle, ou un individu, ou un être humain, ou un monsieur, ou une personne, ou un sujet, ou un mec, ou un gars. ค่ะคำนี้นะคะ unknown ก็คือสามารถแทนที่ได้ด้วยคำเหล่านี้ที่คริสตินพูดมาทั้งหมดเลยนะคะซึ่งความหมายก็คือแปลว่าผู้ชายหรือว่าแปลว่าคนแปลว่ามนุษย์ค่ะ Un mâle, un individu, un être humain, un monsieur, une personne, un sujet, un mec, un gars. Une voiture peut être remplacée dans une phrase par un véhicule, ou une automobile, ou une berline, ou une caisse. ค่ะคำว่า une voiture นะคะก็คือแปลว่ารถหรือว่ารถยนต์นั่นเองก็สามารถแทนที่ได้ด้วย4คำนี้ค่ะ Un véhicule, une automobile, une berline, une caisse. Une maison peut être remplacée par un domicile, ou un foyer, ou une habitation, ou un logis, ou un chez-soi, ou une résidence. ค่ะต่อไปคำว่า une maison นะคะก็คือแปลว่าบ้านหรือว่าที่พักอาศัยนะคะก็สามารถแทนที่ได้ด้วยคำเหล่านี้ค่ะ Un domicile, un foyer, une habitation, un logis, un chez-soi, une résidence. L'adjectif beau peut être remplacé dans une phrase par magnifique, élégant, charmant, joli, mignon, sublime, superbe. ค่ะคำนี้นะคะคำว่า โบก็คือเป็นคำคุณศัพท์ซึ่งสามารถแทนที่ได้ด้วยคำเหล่านี้ที่คริสตินพูดไปเมื่อกี้ความหมายก็คือแปลว่าสวยงามแต่ถ้าใช้กับผู้ชายโบเนี่ยก็แปลว่าหล่อถ้าเป็นในภาษาไทยนะคะซึ่งก็แปลได้หลายความหมายในลักษณะเดียวกันคือแปลว่าสวยงามแปลว่าสง่างามแปลว่ามีเสน่ห์แปลว่าแบบสุดยอดแปลว่าน่ารักนะคะไปในทางความหมายจะเป็นไปในทางนี้นะคะซึ่งสามารถแทนที่ได้ด้วยคำซิโนนิมเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวฟังคริสตินอ่านอีกรอบหนึ่งค่ะMagnifique, élégant, charmant, joli, mignon, sublime, superbe. L'adjectif content peut être remplacé dans une phrase par joyeux ou gai ou ravi ou heureux ou satisfait ou réjoui. ค่ะคำนี้นะคะกงตังก็คือแปลว่ามีความสุขแปลว่าสนุกยินดีมีความสุขนะคะซึ่งคำนี้ก็เป็นคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์เหมือนกันนะคะซึ่งคำนี้ก็สามารถแทนที่ได้ด้วยคำเหล่านี้ที่คริสตินพูดให้ฟังเมื่อกี้นะคะค่ะเดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ joyeux, gai, ravi, heureux, satisfait, réjoui. Le verbe parler peut être remplacé dans une phrase par converser ou dialoguer ou discuter ou bavarder. ค่ะต่อไปคำกริยาปะเล่นะคะซึ่งแปลว่าพูดนั่นเองก็คือสามารถแทนที่ได้ด้วยคำ4คำนี้นะคะ converser, dialoguer,
discuter, bavarder. ค่ะก็คือเป็นเกี่ยวกับการพูดหรือว่าการสนทนานั่นเองความหมาย Écrire. Le verbe écrire peut être remplacé dans une phrase par rédiger ou composer ou copier ou noter ou griffonner. ค่ะคำกริยา écrire ที่แปลว่าเขียนนะคะก็บางครั้งเราสามารถแทนที่ได้ด้วยคำเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวให้คริสตินพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ Rédiger, composer, copier, noter, griffonner. Par exemple, cet homme est content, il parle dans sa voiture. ค่ะอันนี้ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้เขามีความสุขเขากำลังพูดอยู่ในรถของเขา Vous pouvez remplacer par ce monsieur est joyeux, il discute dans son véhicule. ค่ะอันนี้ก็คือคริสตินยกตัวอย่างประโยคอีกประโยคนึงให้ดูคือความหมายเดียวกันกับประโยคแรกเลยนะคะเพียงแต่ใช้คำ synonym ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันมาพูดถึงประโยคนี้แต่ทั้งสองประโยคนี้ความหมายเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือผู้ชายคนนี้เขามีความสุขเขากำลังพูดอยู่ในรถของเขา Un autre exemple, une belle maison peut être remplacée par une charmante résidence ou un magnifique logis. ค่ะก็คือทั้ง3คำนี้นะคะแปลว่าบ้านที่สวยงามคือบ้านหลังเนี้ยสวยหรือว่าที่พักอาศัยอันเนี้ยสวยคริสตินก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าการที่เราแบบเปลี่ยนคำใช้คำซีโนนิมคือคำที่มีความหมายเหมือนกันเราสามารถพูดได้ทั้ง3แบบเลยแต่ว่ามีความหมายเหมือนกันค่ะค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะÀ bientôt!